หมกหัวครับหมกหัวบรรยากาศเป็นตะโบกอยู่มื่อนี้เฮียนคอยไปประไซถอยลงทงหาหอยหาเห็ดและหาปลาซ่อนอยู่บวกมันได้เอวออกมาสิหน้าแมงดาและโบกหน่อยมื่อนี้เฮียนคอยประมาณ6 โมงแรงเป็นเด็ดเดียวกินแรงห้องมีกินตำดังมีตำบักหุ่งโบกพวกและกุ้งหางถอนหายใจดังๆกำลังนั่งแม่ก็เป็นสันเป็นอย่าสีห้องอยากสิให้เป็นบอกให้เปิดเข้าไปเอาห้องบอกว่าให้ปลาสักก้อนเบิ่งไปหอดเงินปลาอื่นหาปลามันก็หอนปลาของบ่อยู่บ้านพ่อบอกว่าเขาไปป้าไปนั่นเดี๋ยวไว้หน้าหัวตามกับรถอย่างว่าแรงรถแรงว่ารถกันเลยห้างมันเด้งออกเป็นเต่ามันขุดกระตงห้างอันว่าไรเมาอันหักกระตงเมาเปียกอ่อนโมกหัวพ่อบอกว่าเขาไปป้าไปนั่นเดี๋ยวไว้หน้าหัวตามกับรถอย่างว่าแรงรถแรงว่ารถกันเลยห้างมันเด้งออกเป็นเต่าห้องมึงขุดกระตงห้างอันว่าไรเมาอันหักกระตงเมาเปียกอ่อนโมกหัวระยะทางมันจะไกลห่างส่วนเสียหอดให้นั่นเฮาคนไว้หลายโหอยู่ดอกว่าเป็นลูกใส่เอาจังสิหารถน้องกะห้างจุกมาก็เฮาหูกะหิวกะหิวเขาโอ้ยพ่อบอกว่าเขาไปป้าไปนั่นเดี๋ยวไว้หน้าหัวถ้ากับรถสักอย่างว่าให้รถแกนว่ารถกันเลยฮะไม่ได้งอกสุดเล็บเป็นตาห้องเงินบนกระตกน้ำอันว่าไรมาวัดเอามาตกกันเอาเบียร์หอดโอ้โหพ่อบอกว่าเขาไปป้าไปนั่นเดี๋ยวไว้หน้าหัวถ้ากับรถสักอย่างว่าให้รถแกนว่ารถกันเลยฮะไม่ได้งอกสุดเล็บเป็นตาห้องเงินบนกระตกน้ำอันว่าไรมาวัดเอามาตกกันเอาเบียร์หอดโอ้โหน้ำวันน้ำมองบอกว่าพออยู่แกนว่าน้ำน่าดูไม่บ้าแล้วโอ้โหบอกไปป้าไม่บ้าแล้วโอ้โหไปป้าบักซี่เลินครับบักซี่เลินพิเศษให้สาวมอต้นทุกคนเลยนะครับเยี่ยมเฮ้เป็นผู้เบาไม่จีบสาวบ่ทันเป็นเลิกเล่นเป็นหมูเด็กหน่อยหมูรุ่นเดียวกันกับไอ้มันมีหน่อยผู้เสียวกับเด็กหน่อยป.3 ป.4โรงเรียนก็เคยขาดที่คันก็ต้องไปตัวผู้บ่คอยปวดหัวมือนี้ขอลา
หี่ยวแล้วครับเศร้าเหี่ยวใส่บอลแล้วครับเศร้าใส่แล้วครับเศร้าใส่แพ้ปืนแล้วครับเอาสันบอกเอาสันบอกมาเป็นแฟนกับไอ้บอกเอาสันบอกเอาสันบอกมาเป็นแฟนกับไอ้บอกมาเดากันกับไอ้บอกโอ้ยโอ้ยหนอโอ้ยหนอโอ้ยหนอโอ้ยถึงแม้หน้าตามันจะโหดไปนิดแต่ได้ลองสักนิดแล้วจะติดใจไอ้เป็นคนมีสไตล์เห็นยังบอกผู้ไทยเพราะไอ้มันอินดีแต่กี้ก็มีอยู่ดอกสาวไอ้มันก็รวมเก้าสาวเลยบอกแฮปปี้อกหักเรือนั้นไอ้จะมาหอดสมือนี้แต่สายตาตะกี้มือนี้เป็นสายแต่แค่เธอบอกอยากได้อะไรต้องไปหน้าแม่มาซื้อให้ก็ยินดีถึงแม้ว่าแต่พบกันแต่ว่าฉันนั้นยอมปลีอยากได้อันนั้นจังสันจังสีก็ชี้เอามันมีบ่เอาน้ำไอ้บ่เสื้อผ้าเอาบ่ข้าวหอมมีบ่อยากได้ยังบ่อยากกินยังบ่อยากไปเที่ยวบ่แค่น้องขอไอ้เอกก็จะให้เกิดเอาบ่กระเป๋าเอาบ่ไอ้บนเอาบ่รถใส่มีบ่เครื่องสมางบ่จะตั้งไปน้องของผมวิ่งบ่เล่นวางบ่อยากได้อะไรให้ขอจะพร้อมจัดให้ฉันนั้นยอมปลีอยากได้อันนั้นจังสันจังสิก็ชี้เอามันมีบ่เอาน้ำไอ้บ่เสื้อผ้าเอาบ่ข้าวหอมมีบ่อยากได้ยังบ่อยากกินยังบ่อยากไปเที่ยวบ่แค่น้องขอไอ้เอกก็จะให้เก็บเอาบ่กระเป๋าเอาบ่ไอ้บนเอาบ่รถใส่มีบ่เครื่องสมางบ่จะตั้งไปน้องของคุณวิ่งบ่เมื่อแรงว่าอังบ่อยากได้อะไรให้ขอจะพร้อมจัดให้เสื้อผ้าเอาบ่ข้าวหอมมีบ่อยากได้ยังบ่อยากกินยังบ่อยากไปเที่ยวบ่แค่น้องขอไอ้เอกก็จะให้เกิดเอาบ่กระเป๋าเอาบ่ไอ้บนเอาบ่รถใส่มีบ่เครื่องสำอางบ่จะตั้งให้น้องของคุณคุยบ่เมื่อแรงว่างบ่อยากได้อะไรให้ขอจะพร้อมจัดให้คนโสดอยู่ไหนคนโสดอย่าว่าสิว่าสันให้กันเด้ออ้ายน้องเคยเจ็บจากคนหลายใจมันเลยต้องเจ็บเยอะเอาคนโสดที่จะโดนแรงจะที่เคยสดใสบอกคือเก่าหลังจากผู้เบาที่พอไปอยู่บ้านคนเดียวมันโซลายเลยตัดสินใจไปหาหมู่เอ้ยมือนี่เฮาเจ็บหลายอยากไปผ่อนคลายอยากไปเหงาหาเสื้อผู้เบาแบบโซตายอย่าว่าสิว่าสั่นให้กันเด้ออ้ายน้องเคยเจ็บจากคนหลายใจมันเลยต้องเจ็บก็เลยต้องยกให้มันเล่นโศกกันมาจะโศกบอกให้เรื่องความเจ็บก็เลยต้องเดาให้มันเศร้าเรื่องคนที่เอาใจเฮาไปมันกันให้มันลืมเอาดีคนโสดล็อกแล้วอย่าใส่ยกมือพร้อมกับมือบ้างของใครจะโสดจริงใจไม่ต้องนั่งห้องให้คนที่ผ่านมาดีเด้ออายดังไอ้เด้อดังไอ้เด้อ
จะที่เคยสดใสบอกคือเก่าหลังจากผูกเบาที่เผาไปอยู่บ้านคนเดียวมันโซแล้วเลยตัดสินใจไปหาหมู่เอ้ยหมู่นี่เฮาเจ็บหลายอยากให้ผ่อนคลายอยากไปเอาหาเสื้อผู้บ่าวแบบโซตายอย่าว่าสิว่าสั่นให้กันเด้ออายน้องเคยเจ็บจากคนหลายใจมันเลยต้อง